ที่สูงเข้ามาสายซิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วรถซิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วนะไปได้1 คันรถซิ่งขึ้นมานั่นมันเหมือนรถโฟล์ดไหมเสียงรถซิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วครับผมใช่แล้วไม่รู้ใช่หรือเปล่ามีรถคันสีดำใช่ด้วยโตโยต้ารีโวแต่งซิ่งนะครับขึ้นไปแล้วไปคล้องมาด้วยผ่านไปแล้วเลยรถทัวร์ลงเนินมาแล้วครับผมทัวร์ลงเนินมารถคอกด้วย